สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนะคะวันนี้พบกับเล็กค่ะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะเล็กจะทำเมนูต้มแซ่บเนื้อค่ะเอาใจคนรักเนื้อนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเล็กเลือกใช้เนื้อน่องลายค่ะผสมกันกับเอ็นแก้วเนื้อด้วยค่ะส่วนผสมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูต้มแซ่บเนื้อกันนะคะวันนี้เล็กเลือกใช้เนื้อน่องลายนะคะแล้วก็มีเอ็นแก้วเนื้อด้วยค่ะส่วนผสมของเครื่องต้มยำนะคะก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีแล้วก็หอมแดงค่ะในส่วนของเครื่องปรุงนะคะจะประกอบไปด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะน้ำมะนาวเล็กน้อยนะคะน้ำปลาน้ำตาลปี๊บค่ะข้าวคั่วพริกป่นเกลือเล็กน้อยค่ะหลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วนะคะเราจะปิดท้ายความหอมของเมนูรสแซ่บนี้นะคะด้วยผักชีฝรั่งค่ะต้นหอมแล้วก็ผักชีไทยค่ะส่วนผสมครบแล้วนะคะเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเข้าสู่ขั้นตอนแรกนะคะของเมนูต้มแซ่บเนื้อค่ะวันนี้นะคะเล็กเลือกใช้เนื้อน่องลายนะคะก็คือเป็นเนื้อที่หาได้แหละเนาะเรียกว่าเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุดมาละกันเราก็จะหั่นเนื้อนะคะตามแนวขวางนะคะวิธีการที่แบบทำให้เนื้อไม่เหนียวแต่ถ้าเนื้อของคุณผู้ชมเหนียวมากนะคะก็สามารถที่จะปอกมะละกอดิบนะคะแล้วก็ฝานหั่นแว่นนะคะแล้วก็ใส่ลงไปได้ค่ะแล้วก็วันนี้ก็จะมีเอ็นเนื้อนะคะเป็นเอ็นแก้วมาด้วยหลังจากที่เราต้มน้ำเดือดแล้วนะคะเล็กก็ใส่เกลือลงไปค่ะเล็กน้อยนะคะแล้วก็จะใส่สมุนไพรนะคะข่าตะไคร้ค่ะแล้วก็ใบมะกรูดนะคะขั้นตอนแรกของการที่เราจะต้มเนื้อให้เปื่อยนะคะเล็กจะต้มทิ้งไว้เลยค่ะสักแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รากผักชีค่ะอันนี้ก็ใส่หอมแดงลงไปด้วยโอเคหลังจากเราใส่สมุนไพรทั้งหมดแล้วนะคะก็ตามด้วยเนื้อค่ะนี่ก็หลังจากที่เราหั่นเนื้อเป็นชิ้นพอดีคำนะคะก็ตักเขาใส่ลงไปอันนี้เล็กเลือกทำต้มแซ่บเนื้อแบบที่พ่อเคยทำให้ทานก็คือพ่อจะปรุงก็คือจะตุ๋นเนื้อให้แบบเปื่อยเลยอะค่ะแล้วก็จะปรุงทีหลังก็คือจะเหมือนปรุงเป็นถ้วยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ปรุงไปในหม้อตอนที่ต้มแล้วก็ตามด้วยเอ็นแก้วนะคะอันนี้เขาก็จะสุกง่ายหน่อยโอเคหลังจากนั้นก็ต้มทิ้งไว้เลยค่ะรอจนเนื้อนิ่มนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวระหว่างที่เรารอให้เนื้อเปื่อยได้ที่นะคะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มงวดลงละเล็กก็จะมาปรุงน้ำต้มแซ่บซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเล็กจะไม่ปรุงเครื่องปรุงนะคะลงไปในหม้อเดียวกันอันนี้ก็จะทำสูตรเหมือนที่พ่อเคยทำให้กินเนาะพ่อก็จะปรุงเครื่องปรุงแยกหม้อกันเริ่มจากน้ำต้มแซ่บวันนี้นะคะน้ำปรุงเนี่ยเล็กจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะน้ำมะขามเปียกประมาณ2ช้อนน้ำปลานะคะประมาณ2ช้อนค่ะน้ำตาลปี๊บอันนี้ขออนุญาตใส่น้ำตาลปี๊บเล็กน้อยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ผงชูรสเนาะแล้วก็จะมีพริกป่นค่ะเป็นคนทานเผ็ดก็จะใส่สัก2ช้อนนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นข้าวคั่วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข้าวคั่วบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนาะแต่อันนี้เราอยากได้กลิ่นหอมๆมีความเป็นอีสานนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอันนี้คือเหมือนสูตรน้ำจิ้มแจ่วเลยนะคือถ้าสมมุติว่าแบบไม่เทลงไปในหม้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะวางเคียงข้างแล้วก็ทานเป็นคำๆได้ค่ะสำหรับเนื้ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ขอใส่มะนาวตัดรสเปรี้ยวให้มันโดดขึ้นมานิดนึง
เราจะได้น้ำปรุงนะคะของต้มแซ่บประมาณนี้หลังจากนั้นนะคะเล็กก็จะตักเนื้อนะคะใส่ลงไปในถ้วยเลยนะคะก็คือปรุงพร้อมเสิร์ฟเลยสำหรับทาน1ถ้วยนะคะดูแล้วก็เนื้อเปื่อยได้ที่แล้วแหละเนี่ยพอมันเป็นเนื้อน่องลายจะเห็นว่าแบบเนื้อมันสวยมากก็จะเป็นลายชัดเจนแต่จริงๆถ้าคุณผู้ชมแบบมองหาเนื้อที่แบบนุ่มเอาว่าแบบต้มแล้วแบบสุกง่ายเปื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเลือกใช้เป็นเนื้อสันในวัวก็ได้นะคะโอเคอันนี้เล็กตักเสิร์ฟเลยนะค่ะตะไคร้ใบมะกรูดลงไปให้มันพอหอมๆด้วยนะคะเอ็นแก้วของเราถ้ามันเปื่อยได้ที่แล้วแบบคุณผู้ชมพอใจแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะเมนูนี้ถ้าทำในเตาถ่านก็จะโอเคถ้าคุณผู้ชมแบบทานกันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะปรุงลงไปในหม้อเลยก็ได้ไม่มีปัญหาค่ะอันนี้ก็แบบสำหรับที่แบบเราทานกันไม่เยอะสำหรับพร้อมเสิร์ฟแบบ1มื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเนื้อก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้ถ้าเรายังไม่ได้ปรุงลงไปในหม้อค่ะปิดท้ายนะคะด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็ใบผักชีฝรั่งนะคะอาจจะตบท้ายด้วยพริกทอดสักเล็กน้อยก็ได้นะคะเพิ่มความหอมแล้วก็ความแซ่บอันนี้ก็ไปล้างมือด้วยนะเอามาขยี้ตาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูต้มแซ่บเนื้อนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปติดตามวิธีการทำอย่างละเอียดได้นะคะที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้เล็กลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะมือเลย